สวัสดีนะคะชาว Beauty Mossy ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับมาดามเมาส์ในลุคหญิงไทยใจดีอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้เป็นคลิปที่ทุกคนถามแบบในตลอดระยะเวลา3 เดือนที่ผ่านมาว่าเฮ้ยมาดามเมื่อไหร่จะทำสักทีนะคะก็คือคลิปการสอนทำดอกกุหลาบกระดาษขนาดใหญ่บึ้มนั่นเองนะคะซึ่งที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็เนี่ยก็กำลังจะเอาไปใช้ในงานมงคลสมรสนะคะของลูกค้าในอาทิตย์ต่อไปฉะนั้นมาดามเมาส์ก็เลยเอามาเป็นพร็อพเลยพร้อมกับถ่ายคลิป how to นี้ให้ทุกคนดูเลยนะคะแต่ด้วยความที่คลิปที่แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ลูกสาวคนไทยนะคะลูกสาวแบบแต่เฮ้ยเธอคลิปทำดอกไม้กระดาษของมาดามเมาส์ว่ามันก้าวสู่ AAC แล้วนะเว้ย worldwide เพราะมีต่างชาติเข้ามาดูบ้างมากเลยนะคะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยมาดามเมาส์ก็จะสอดแทรกซับไตเติลภาษาอังกฤษเท่าที่พอจะทำได้นะเธอเพราะว่าไม่ได้เอ็กซ์เพรสทางด้านนี้เท่าไหร่ให้กับชาวต่างชาติที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ so for foreigner I try to add English subtitle for you as much as possible because I'm not expert in English also and some conversation is must to know I will add the English subtitle so enjoy the tutorial and I hope you like it thank you ฉะนั้นเราอาจจะต้องแบบว่าสลับกันบ้างนะคะสำหรับคนไทยกับต่างชาตินะโอเคก่อนอื่นมาดามเมาส์ขอแนะนำตัวของอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่าจะใช้อะไรกันบ้างนะคะอุปกรณ์ในวันนี้ที่จะใช้ก็คือปืนกาวนะคะแล้วก็แท่งกาวร้อนดินสอค่ะอันนี้คุณต้องใช้ดินสอนะคะเพราะว่าแต่ละกลีบนั้นมันค่อนข้างที่จะแบบใหญ่โตมโหฬารการกะประมาณเอาด้วยความรู้สึกของเรานั้นอาจจะไม่เที่ยงตรงจนทำให้รูปทรงมันหายไปนะคะและอย่างที่3สุดท้ายก็คือกระดาษ100 ปอนด์นะคะซึ่งกระดาษ100 ปอนด์ตัวนี้เดี๋ยวนะมาดามเอาตัวที่ยังไม่ได้ตัดให้ดูดีกว่ากระดาษ100 ปอนด์นะคะซึ่งมีหลายคนก็ถามบอกว่ามาดามเมาส์มันเป็นขนาดเท่าไหร่มาดามเมาส์ตอบไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะมันเป็นกระดาษไซส์มาตรฐานของมันเลยไซส์นี้นะคะหาซื้อได้ที่ไหน คำถามยอดฮิตนะคะเธอสามารถหาซื้อได้ในร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนแต่แนะนำว่าให้หาซื้อในร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนที่ค่อนข้างใหญ่นะคะเพราะว่าร้านใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีกระดาษสำหรับการวาดเขียนอย่างนี้นี่คือกระดาษวาดเขียนนะเธอกระดาษ100 ปอนด์เนี่ยมันจะมีหลายยี่ห้อแต่มาดามเมาส์เลือกใช้กระดาษ100 ปอนด์ยี่ห้อเรนาซองค่ะมันคือยี่ห้อของกระดาษ100 ปอนด์นั่นเองนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้นะคะเราตามไปดูกันเลยว่าวิธีการทำนั้นจะเป็นยังไงนะคะขอบอกว่าการทำดอกใหญ่นี้ต้องใช้พื้นที่ในการทำเยอะแยะตะแปะไก่มากฉะนั้นเธอเตรียมเคลียร์บ้านไว้เลยนะจ๊ะนะ so it's time to begin let's go to see it ทีนี้เรามาเริ่มการตัดกลีบดอกกันนะคะว่าจะตัดกันยังไงเนาะตัวของกลีบใหญ่นะของดอกใหญ่เนี่ยมันจะต้องใช้แบบ1 กลีบ 1 ดอกเลยเธอฉะนั้น เปลืองกระดาษเลยนะจ๊ะทีนี้การตัดกลีบของตัวดอกใหญ่นะง่ายเธอง่ายกว่าดอกเล็กกับดอกกลางอย่างนะก็คือว่ามีแบบในการตัดแบบเดียวตัดเหมือนกันหมดเลยทุกกลีบดอกนะคะวิธีการตัดก็คืออย่างนี้นะคะนี่คือกระดาษ1 แผ่นพับครึ่งมาปุ๊บเราก็ร่างนะคะให้ตรงนี้เป็นฐานแล้วก็ขึ้นมาเป็นกลีบอย่างนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่มาดามเมาส์ร่างไว้แล้วไม่ต้องเหมือนกันเป๊ะก็ได้นะเธอก็แบบว่าเฮ้ยประมาณการเอาว่าเฮ้ยประมาณนี้แล้วก็ขึ้นกลีบดอกของตัวเองเลยตัวส่วนข้างบนกลีบตัวเนี้ยก็ทำให้มันหยักๆหน่อยนะเหมือนกับดอกกุหลาบจริงๆของมันอะเพราะว่าลองไปดูตัวโครงสร้างของดอกกุหลาบจริงจะเห็นว่าเฮ้ยมันหยักไม่ตรงเป๊ะเลยอะนะตัดกันค่ะอันนี้จะเป็นส่วนฐานเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหมเธอแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนข้างบนนะคะส่วนข้างบนนี้ก็คือจะแบบยึกยือยังไงก็แล้วแต่จินตนาการเลยไม่มีอะไรตายตัวขอบอกว่าการทำกุหลาบดอกใหญ่เป็นอะไรที่ต้องใช้แบบความครีเอทีฟในตัวเนี่ยเยอะมากค่ะเพราะว่า
มันต้องนึกถึงตัวดอกจริงไปด้วยอ่ะยิ่งดอกใหญ่มันจะยิ่งเห็นรายละเอียดเยอะไอ้หยักบนดอกเนี่ยมันจะเห็นชัดมากนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะได้มาละพอคลี่ออกมาปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแถมเราก็จะใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวทาบกับกระดาษตัวต่อไปโดยที่ทาบปุ๊บก็ใช้ดินสอนะว่าตามนี้เราก็ตัดว่าตามขอบแล้วก็ตัดตามเลยเพื่อที่กลีบอื่นๆจะได้ไม่มีรอยหักกลางเหมือนตรงเนี้ยเหมือนกลีบนี้นะคะซึ่งมาดามเมาส์เตรียมไว้แล้วทั้งหมด20แผ่นด้วยกันเห็นไหมเธอโอ้ยตายต้องทำเบาๆหน่อยค่ะกระดาษแพง เดี๋ยวเรามาขึ้นกรีดขึ้นใจดอกกันเลยเธอแต่ว่าใจดอกอะมาดามเมาส์จะไม่ใช้ที่มันมีรอยพับตรงกลางนี้ก็เอาไปใช้ข้างนอกนะจะใช้ที่มันไม่มีรอยพับอย่างนี้นะคะใจดอกนะก็คือเราจะใช้กระดาษ4แผ่นทุกคนจะเห็นว่ามันมีฐานเห็นไหมฐานตรงเนี้ยนะคะก็คือเอาฐานเนี่ยมาติดกันทั้ง4แผ่นนั่นเองนะคะโดยการหยอดกาวเป็นแต่ละมุมเราก็เริ่มหยอดกาวอันนี้เป็นคู่ที่2นะคะเราก็หยอด4ทิศค่ะทีนี้เราก็เอาทั้ง2อันมาประกบกันนะอย่างนี้อันนี้คือคู่ที่1คู่ที่2เหมือนกระดูกหมาเลยเนาะเนี่ยเราก็มาไขว้กันให้มันเป็นอย่างนี้หาตำแหน่งได้ปุ๊บเราก็หยอดกาวเหมือนเดิม4จุด2กลีบแรกที่มันเป็นใจดอกนะเธอเราก็เอามันขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จับให้มันมีระดับเดียวกันโดยการทาบข้างบนเนี่ยนะตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันก็จะมีความสูงเท่ากันจากนั้นเราก็ไขว้ค่ะขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาเธอ ไม่ใช่นั่งสมาธินะแล้วพอเราจับปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะจับไว้ให้แน่นๆนะมันจะได้แบบว่าไม่หลุดเราก็ใส่กาวไปนะคะนี่เห็นไหมเราก็จะได้พีระมิดใจดอกละโอ้ร้อนเหมือนกันวะทาดาเห็นไหมมาแล้วพีระมิดอันแรกกลีบที่3จับขึ้นมานะคะแล้วก็กะระยะห่างไว้ก่อนนะมาดามเมาส์จะตรงนี้ขอจะติดกาวเลย2 3 4จุดนะคะแล้วก็นี่จับไว้แป๊บหนึ่งให้มันอยู่นะมันก็จะติดละเห็นปะเราก็ทำอีกข้างหนึ่งมันก็จะได้แบบนี้นะอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันคือขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ใช้นิ้วมือของเรากะระยะห่างไว้ก่อนเลยนะแล้วก็เราอาจจะต้องลองแบบว่าลองดูก่อนว่าเฮ้ยมันได้ไหมโดยการแบบพับมันเข้ามากะความห่างว่าได้ขนาดไหนพอได้อย่างที่เราต้องการปุ๊บเราก็ติดกาวนี่มาดามเอาได้ละทำต่ออีกข้างหนึ่งจะเป็นอย่างนี้ค่ะมาดูชั้นที่2กันนะคะเป็นไงชั้นแรกมันก็ไม่ค่อยยากเนาะแต่มันต้องแบบว่าเฮ้ยต้องใช้ทักษะนิดนึงแค่นั้นเองชั้นที่2ก็คือว่าเราก็เริ่มเหมือนกับชั้นแรกตะกี้แหละคือประกอบเป็นคู่ก่อนแล้วค่อยเอามาประกบกันทั้ง4ดอกทั้ง4กลีบนะแต่ว่าครั้งแรกตอนเราขึ้นใจดอกเราจะเอาตัวฐานเนี่ยแบบชิดกันอย่างนี้เลยใช่ป่ะตัวนี้ก็ต้องแบบว่าเฮ้ยขยับมาหน่อยนึงนะถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าหน่อยนึงของคุณแม่นี่ขนาดไหนนะคะก็ลองเอาตัวใจดอกตะเกียเอามาทาบนะคะลองมาทาบดูหลักการของมันคือพอทาบปุ๊บเอาขึ้นตัวกลีบดอกเนี่ยพอโอบตัวใจดอกขึ้นมาแล้วความสูงจะต้องเท่ากันถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันต่ำกว่าหรือสูงกว่าเงี้ยเธอก็ขยับเอาพอวัดความสูงได้ปุ๊บกันนี่แหละได้แล้วองศาที่เราจะประกอบนะก็จัดการเลยค่ะยิงกาว
แล้วนะคะเราก็จะมาประกอบใจดอกเข้ากับตัวกลีบที่ชั้นที่2แล้วก็ใส่เข้าไปวิธีการขึ้นนะคะเราก็จะใช้นิ้วของเราในการกะระยะห่างนะเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูอย่างนี้นะคะก็คือถ้าเกิดเราอยากได้ระยะห่างประมาณนี้เราก็เอานิ้วยันไว้ก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็ติดทั้งหมดโดยที่เรายังคงระยะห่างตามที่เราต้องการมาได้อย่างนี้ใช่ไหมคะนั่นแหละโอเคใช้วิธีนี้เลยนะกลีบนี้อาจจะต้องติดกาวตั้งแต่ฐานขึ้นมานะคะหยดสัก4จุดอาจจะต้องทรมานกับความร้อนของมันนิดนึงนะแต่ก็แบบว่าใช้วิธีเลื่อนมือไปมาอย่างนี้นะคะเพราะถ้าเกิดว่าจับไปจุดเดียวมันก็จะร้อนใช่ไหมคะฉะนั้นเราเลื่อนมือไปมาอย่างนี้มันก็จะทำให้ตัวดอกกุหลาบแบบติดชิดมากขึ้นนะคะส่วนอีกข้างเนี่ยตะกี้เราจะติดกลีบกาวตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาจนถึงกลีบข้างบนนี้เลยใช่ไหมครั้งนี้เราก็จะติดกาวแค่ตัวฐานขึ้นมาจนถึงตรงกลางของกลีบดอกนะคะโอเคเราก็จะได้กลีบนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มทำดอกใหญ่ใหม่ๆเนี่ยคือเวลาติดกาวแล้วมันไม่อยู่อย่าเพิ่งใจร้อนนะเธอคือแบบว่าด้วยความที่พอดอกใหญ่เนี่ยน้ำหนักมันจะเยอะกาวอ่ะมันก็ต้องแบบว่าคือจับมันนานๆหน่อยอ่ะนิ้วต้องแบบว่าทนความร้อนหน่อยนะคะแล้วก็ลูบไปลูบมาให้มันแห้งสนิทจริงๆถึงจะปล่อยไม่งั้นมันก็จะไม่ติดเนาะไม่ต้องเครียดค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะอย่างกลีบนี้นะคะขึ้นมามาดามต้องการความกว้างขนาดนี้เนาะเราก็ใช้มือเนี่ยกะไว้แล้วก็ลองรูดตัวนี้นะคะกลีบโอเคขนาดนี้โอเคไหมถ้าโอเคเราก็ใส่กาวค่ะข้างหนึ่งนะคะหลักการก็คือมือตรงนี้นะคะก็ลองกับตัวฐานมันก่อนมือนี้เรากะระยะห่างไว้ส่วนมือนี้นะคะเราบีบตัวฐานเข้ามาได้ระยะแล้วติดกาวอย่างเหมือนกลีบแรกของชั้นที่2ที่มาดามเมาส์ทำตะกี้คือติดกาวตัวนี้คือความสูงจะไม่เท่ากับด้านนี้นะความสูงจะเตี้ยกว่าคือติดแค่ครึ่งเนี่ยนะคะอันนี้กลีบที่2ชั้นที่2ติดเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะไล่ระดับออกมาดูเราก็มาทำต่อเลยใช้หลักการเดียวกันก็คือใช้นิ้วมือนะคะกะระยะห่างก่อนเนาะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยลองรูดตั้งแต่ตัวฐานขึ้นมาว่ามันได้ไหมระยะนะคะเนี่ยมาดามเมาส์มือนี้นะคะรูดตั้งแต่ตัวฐานขึ้นมาโอเคได้ตรงนี้ก็ติดกาวอันนี้เป็นกลีบสุดท้ายของชั้นที่2ละมันก็จะติดแค่กลีบกาวแค่ครึ่งนี้นะคะความสูงการทำกุหลาบดอกบ้มๆอย่างเงี้ยผู้ชายจะได้เปรียบเพราะว่ามุมแผ่นจะกว้างใช่ป่ะแล้วก็มือจะใหญ่ก็จะจับได้หมดผู้หญิงก็อาจจะเป็นเหมือนมาดามเมาส์เงี้ยก็คือต้องขยับเยอะหน่อยขยับตัวขยับไปขยับมาเงี้ยเยอะหน่อยนึงเพื่อที่จะให้แบบว่าเฮ้ยเราอยู่ในระดับที่สามารถจับตัวดอกมันได้ทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือการขึ้นกุหลาบดอกใหญ่นะคะ
ชั้นที่1และชั้นที่2แล้วเดี๋ยวเรามาดูชั้นที่3ต่อกันเลยชั้นที่3นะคะก็เหมือนการขึ้นตอนแรกเลยก็คือว่าต้องขึ้นทีละคู่แต่ว่าถอยระยะห่างของดอกนะคะตรงฐานตรงเนี้ยออกมาหน่อยนึงเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวฐานของเรามันใหญ่ขึ้นใช่ไหมตะเกียเอามาทาบก็ได้นะคะแล้วเพื่อความสะดวกในการขึ้นดอกมันแนะนำให้พับไว้ก่อนเลยโอเคเราได้ชั้นที่3แล้วเราก็มาประกอบใจดอกกันต่อเลยชั้นที่3นะคะชั้นที่3ก็จะมีการติดกาวที่แบบว่าความสูงไม่สูงเท่าไม่สูงถึงขนาดแบบว่าสุดของกลีบดอกละเอาแค่ตรงกลางนะคะตั้งแต่โคนถึงตรงกลางนะคะใช้วิธีการเดิมก็คือกะระยะห่างด้วยการใช้นิ้วของเรากะนะมือนึงกะระยะห่างอีกมือนึงลองพับกลีบดอกออกมาดูว่ามันได้องศาที่เราต้องการไหมอย่างเงี้ยค่ะถ้าได้ปุ๊บเราก็ติดกาวเหมือนเดิมโดยให้ความสูงของการติดกาวนั้นแค่ครึ่งของกลีบดอกนะแค่นี้เองเนี่ยเห็นปะเราก็เริ่มติดกาวกันจ้าโอเคข้างนี้ติดแล้วนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งมาดามเมาส์ก็จะติดกาวให้มันต่ำกว่าข้างนี้เมื่อกี้เราติดกาวด้านนี้ไปที่ครึ่งกลีบดอกใช่ป่ะอันนี้มาดามเมาส์ก็จะติดแบบเหมือนแค่แบบติดแค่ฐานๆเลยอะประมาณนี้นะประมาณเนี้ยจัดการค่ะกลีบที่2อะกลีบที่2ของชั้นที่3ค่ะมาดามเมาส์ก็จะใช้วิธีการแบบบีบฐานอันนี้จะใช้วิธีการบีบฐานแล้วก็ให้ความห่างมันออกมาเนาะเราจะใช้นิ้วกะไม่ได้แล้วเพราะว่าความห่างของนิ้วเรามันเกินพิกัดแล้วค่ะเธอจะใช้วิธีการบีบโคนดอกแล้วก็กะระยะดูติดแล้วค่ะเรามาเริ่มกลีบที่3ของชั้นที่3เสร็จแล้วชั้นที่3ค่ะอันนี้จะเป็นกลีบที่4นะคะจะเป็นกลีบสุดท้ายที่มาดามมัตสาธิตละแต่จริงๆถ้าเกิดว่าใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะกลีบที่4จะมีความแตกต่างไปหน่อยนึงก็คือมาดามเมาส์จะใช้วิธีการพับครึ่งพับครึ่งของตัวกลีบเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาประกอบตัวกลีบชั้นอีกทีหนึ่งนะคะเหตุผลเพราะว่าตัวชั้นสุดท้ายเนี่ยเวลามันประกอบกลีบมันจะค่อนข้างเขาเรียกอะไรเข้าองศายากแต่ถ้าเกิดว่าใส่ตัวเหลี่ยมเข้าไปมาดามเมาส์เพราะว่ามันง่ายขึ้นว่ะก็เลยใส่เข้าไปนะคะวิธีการวัดฐานก็จะเหมือนชั้นที่1 2 3ก็คือเอาใจตัวดอกตัวที่เราประกอบแล้วว่าเอามาวัดความสูงนะคะแล้วก็ค่อยประกอบมันจะได้พอดีเนาะทีนี้เราก็จะประกอบตัวใจดอกเข้าไปนะคะชั้นนี้เราก็จะใช้วิธีการกะอันนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าจะต้องใช้อาศัยความ creativity และการ imagination ของคุณอย่างเต็มที่นะคะเพราะเราจะไม่สามารถใช้นิ้วมือกะระยะห่างได้แล้วเราต้องใช้วิธีแบบบีบคนกลีบของแต่ละอันว่าตรงไหนองศามันได้พอดีที่จะแบบว่าเฮ้ยดูเป็นธรรมชาติหรืออันไหนที่แบบว่าดูใกล้ไปสูงไปอะไรเงี้ย
คือเธอต้องกะเอาเองแล้วทีเนี้ยนะแต่ด้วยความอย่างที่เห็นป่ะด้วยความที่มันมีตัวที่หักก็คือตรงเนี้ยตรงกลางอยู่แล้วมันจะทำให้เราพอบีบโคนดอกปุ๊บมันจะเห็นองศาของการบานได้ง่ายขึ้นเห็นไหมอย่างเงี้ยเราก็ลองบีบดูอย่างมาดามว่าเจอละคือตรงนี้ตรงกลางเห็นป่ะตรงฝ่ามือเลยอะมาดามก็จะจำไว้นะคะแล้วก็ใส่กากเห็นไหมตรงเนี้ยมาดามจะใส่กาวตรงเนี้ยตรงที่เป็นสันมือตรงนี้นะคะแล้วก็กดไว้ก่อนมาติดกาวแล้วมันก็จะได้เป็นประมาณนี้เห็นไหมคะข้างๆอย่างข้างบนจะเป็นองศาแบบนี้นะคะหลักการเดียวกันคือเราก็อันนี้เอาจะเห็นง่ายขึ้นนะโอเคเนี่ยมือเราก็กดเข้าไปอย่างเงี้ยใช้สันมือค่ะกดลงไปกับตัวดอกหลักกะความบานของมันให้ได้องศานะคะจำตำแหน่งที่จะติดกาวแล้วติดอันนี้จะเป็นกลีบสุดท้ายแล้วของชั้นที่4นะคะเอาให้ดูข้างๆบ้างเห็นไหมมันจะมีองศาความบานของกลีบดอกอย่างเงี้ยเราเจอปุ๊บแล้วก็ติ๊กไว้แล้วก็ใส่กาวอันนี้ก็คือ4ชั้นนะคะ4ชั้นก็ประมาณชั้นละ4ดอกใช่ปะ16กลีบนะตัวนี้16แผ่นนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าจะเอาขึ้นแบ็คดรอปเนี่ยมาดามว่าอันนี้โอเคเพราะว่ามันไม่ได้บานมากหรือถ้าเกิดใครอยากจะบานมากอาจจะต้องใส่ไปอีก2ชั้นก็เท่ากับ4 5 20 16 24แผ่นนะคะคุณคะชั้นเนี้ยชั้นที่4เนี่ยคุณผู้ชมทุกท่าน ทุกคนก็จะสามารถเริ่มดัดกลีบได้แล้วนะคะเพื่อให้แบบว่ามันบานออกอย่างนี้โดยการค่อยๆใช้มือของเรานะคะดัดเป็นแบบบริเวณน้อยๆตรงปลายๆก่อนแล้วก็ค่อยๆแบบว่าลงมาข้างๆนะคะจำไว้ว่าตัวกระดาษ100 ปอนด์อ่ะมันจะเป็นกระดาษที่ถ้าเกิดเราทำมันหักปุ๊บมันก็จะหักให้เห็นรอยเลยอะฉะนั้นเวลาพับแบบพยายามแบบว่าให้มันโค้งๆอ่ะอย่าไปจับมันแรงเด้อเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแต่ถ้าขยำแรงมันก็จะหักไปเลยนะมันก็จะดูแบบว่าเหมือนกุหลาบช้ำมาโทข้อดีของการที่เราตัดจะงอยข้างบนก็คือว่าเวลาเราเริ่มดัดเราเริ่มดัดจากจะงอยอ่ะ มันก็จะทำให้เรามีแบบที่ยึดในการดัดดีขึ้นไม่รู้จะพูดไงวะแต่แบบว่ามันเริ่มจากตรงเนี้ยได้เราก็ขยายวงกว้างไปได้เรื่อยๆอ่ะการดัดเริ่มจากจะงอยการดัดนี่ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักองค์ประกอบหนึ่งเหมือนกันนะคะที่จะทำให้แบบว่ากุหลาบของเราดูแบบว่าเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นดูเป็นกระดาษเพราะว่าถ้าเราทำให้มันแบบอ่อนช้อยมันจะทำให้ตัวดอกกุหลาบเนี่ยเหมือนดอกกุหลาบจริงๆอ่ะเธออันที่นี้เรามาทำชั้นที่5เรามาเปลี่ยนใจว่ะกระดาษมาเหลือเลยทำชั้นที่5ด้วยเลยนะคะเราก็จะวางกระดาษเราก็จะวางใจดอกให้มันสับวางไว้นิดนึงแล้วก็
ขึ้นดอกโดยการที่ใช้วิธีเดิมก็คือบีบตรงฐานตรงนี้สองข้างนะคะบีบขึ้นมาบีบขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ดูองศาไล่ขึ้นมาดูองศาความบานอย่างตรงนี้ได้แล้วเนี่ยตรงที่มือเห็นปะแล้วก็มาร์กจุดไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาติดกาวกันมันเป็นการยากมากที่จะอธิบายให้ฟังได้ว่า มันกะประมาณการบานอย่างไรนะคะเอาเป็นว่ามาดามเมาส์ใช้วิธีการบีบตั้งแต่ก้นฐานดอกฐานกลีบขึ้นมาแล้วก็จะมาแบบว่าเฮ้ยลองตรงฐานปุ๊บบานไปไหมถ้าบานไปก็ขึ้นมาสูงอีกหน่อยนึงเป็นตรงกลางยังบางไปหรือเปล่าถ้าบานไปแล้วก็ขึ้นมาตรงปลายตรงปลายโอเคเราก็ติดกาวนะคะมันต้องอาศัยการสังเกตแล้วก็จินตนาการถึงดอกกุหลาบจริงๆอะค่ะเอาอีกแล้วพูดอย่างนี้อีกแล้วแต่มันจริงๆนะเพราะว่าการทำดอกไม้ประดิษฐ์เราก็คือการทำเลียนแบบดอกไม้ธรรมชาติใช่ไหมฉะนั้นเราก็ต้องมีโครงสร้างของดอกไม้ธรรมชาติให้ขึ้นใจมาดามมาว่าครึ่งหนึ่งโอเคก็มาติดกาวค่ะทีนี้ก็จะเป็นกลีบที่3ค่ะอันนี้จะเป็นกลีบสุดท้ายของชั้นที่5นะคะกลีบนี้ต้องให้ดูก่อนว่าโดยรวมมันจะเป็นอย่างนี้แล้วนะเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างนี้ละกลีบสุดท้ายเราก็จะแบบว่าเฮ้ยจะติดที่โคนไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้โคนมันจะห่างนะเธอตรงโคนดอกตรงนี้นะถ้าเกิดติดปุ๊บมันก็จะแบบบานฉึ่งกระลึงอย่างนี้เลยมันดูแบบว่าไม่ natural เท่าไหร่นะคะก็อาจจะต้องแบบว่ามาดูที่ปลายดอกแล้วติดกาวที่ปลายดอกแต่มาดามเพราะว่าต้องใช้กลางข้างหนึ่งปลายข้างหนึ่งเพื่อมันสมดุลเจอละมาติดกาวขั้นตอนนี้เราอาจจะแบบว่าเจอว่าเฮ้ยมันมีองศาที่ยังไม่ได้ว่ะเราก็มาเติมได้นะนี่มาดามมองว่ามันบานไปแล้วนะเสร็จแล้วเอาเธอเสร็จแล้วนี่เต็มเฟรมแล้วครับต้องใช้ขาดีบมันไว้ค่ะความใหญ่ของมันเสร็จแล้วหนักหนาสาหัสไหมล่ะเธอเห็นไหมบอกแล้วกุหลาบดอกใหญ่1ดอกนะใช้เวลาทำเนี่ยมาดามเมาส์นะช่วงแรกๆทำประมาณ3ชั่วโมงค่ะ1ดอกนะหลังๆเก่งขึ้นแล้ว ก็ใช้เวลาน้อยลงก็เหลือ2ชั่วโมง59นาทีไม่ใช่ มันก็น้อยลงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ทำแรกๆมาดามเมาส์เดานะว่าต้องเหมือนมาดามเมาส์คือท้อเพราะว่ากุหลาบดอกใหญ่เนี่ยก็คืออย่างแรกเลยกาวมันจะติดช้ามากเธอฉะนั้นมือเราต้องทนอดทนกับความร้อนอะแล้วบ้านเรายิ่งเป็นเมืองร้อนนะมันจะยิ่งร้อนก็ไปใหญ่เลยค่ะและอย่างที่2ก็คือกาวติดยากนะบางทีติดไปปุ๊บปล่อยเร็วไงพอปล่อยเร็วปุ๊บไม่ติดใหม่ติดแล้วติดอีกอยู่นั่นแหละงั้นมาดามเมาส์ก็เลยอยากจะถ้าทำดอกใหญ่นะต้องใจเย็นมากๆเพราะว่าคืออย่างมาดามเมาส์ตอนแรกใจร้อนมากแล้วก็ท้อไปเลยแล้วก็เครียดกลายเป็นแบบไม่อยากทำต้องแบบว่าพักผ่อนไปประมาณ2วันแล้วกลับมาทำใหม่นะคือด้วยความที่กระดาษมันเป็นกระดาษที่มีน้ำหนักมากฉะนั้นเราต้องแบบว่าจับ
จับนานๆหน่อยเพื่อที่จะให้กาวมันติดนะคะตรงตัวนี้เนี่ยก็คือดอกกุหลาบที่มาดามเมาส์ทำเสร็จแล้วนะเห็นไหมเป็นไงบ้างเธอเห็นปะนี่ยังไม่ได้ลงสีนะคะเนี่ยก็คือใช้กระดาษชั้นละ4แผ่นใช้5ชั้นด้วยกัน20แผ่นนะคะกระดาษเรเนซองส์ราคา25 บาทเธอก็คูณเข้าไปแล้วกันว่าเท่าไหร่นะคะคือมันเยอะมากนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมงานกระดาษมันถึงค่อนข้างราคาสูงเนาะกระดาษมันแพงจริงๆก็หวังว่าจะชอบกันนะคะทุกคนกับคลิปนี้เป็นคลิป how to ในการทำกระดาษกุหลาบกระดาษขนาดใหญ่นะคะหวังว่าคืออาจจะไม่เคลียร์คัทนะเพราะว่าเราต้องเรียนแบบเรียนแบบเห็นหน้ากันอะมันถึงจะแบบว่าสามารถแนะนำได้นู่นนี่นั่นแต่ว่าฉันคิดว่าแฟนเพจของ Beauty Mousy เก่งทุกคนค่ะเพราะครั้งที่แล้วนี่แบบว่าโหบางคนเอาไปจัดงานเป็นอาชีพได้เลยเธอฉันแบบปรบมือให้แล้วก็มีแฟนเพจหลายท่านนะคะที่เป็นคุณครูแล้วก็เป็นอาจารย์แล้วก็เอาคลิปของมาดามเมาส์ไปสอนนักเรียนก็ทำให้นักเรียนเนี่ยได้ประดิษฐ์ประดอยได้งานกพออะไรกันไปอีกนะอันนั้นก็ขอบพระคุณไว้ณที่นี้เลยนะคะเพราะว่าแบบว่าเฮ้ยการที่เราผลิตคลิปออกมาแล้วเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยปลื้มปิ่มอิ่มเอมมากเถอะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแต่งตัวอย่างนี้วะ คือไม่ใช่แต่งตัวเพื่อมารับเทรนด์ของแม่เบี้ยที่กำลังจะฉายเลยแต่งตัวเป็นเมฆขลาอย่างนี้ไม่ใช่นะคะแต่เพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกมีแบบว่าเฮ้ยมีต่างชาติหลายคนก็สนใจแล้วก็อยากเผยแพร่วัฒนธรรมไทยอย่างนี้เราก็เลยใส่คอกระเช้ากับผ้าสิ้นมาให้ดู แล้วก็จริงๆแล้วก็คือวันนี้คือร้อนมากค่ะการใส่เสื้อคอกระเช้ากับผ้าสิ้นอยู่บ้านรู้สึกว่ามันเย็นมากค่ะเย็นโล่งโปร่งสบายนะคะลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการจะให้มาดามเมาส์ทำอะไรหรือสอนอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้นะคะมีแฟนเพจบางท่านส่งอินบ็อกซ์มาบอกว่าอยากให้ทำดอกกล้วยไม้อันนี้ทำให้ได้เหมือนกันเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะใครที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถเข้าไปคุยกันได้ที่ facebook.com/beautymousy นะคะเข้ามาเป็น Family เดียวกันแล้วก็ชมคลิปสาระดีๆสวยๆอย่างเนี้ยก่อนใครนะคะก็สามารถเข้ามาเป็น Family เดียวกันได้ที่ youtube.com/beautymousy เหมือนกันนะคะหรือจะติดตามที่ Google Plus นะคะ Beauty Mousy เหมือนกันค่ะในคลิปต่อไปมาดามเมาส์จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับคำถามยอดฮิตอีกเช่นเคยรองจากคำถามที่ว่าเฮ้ยมาดามเมาส์ซื้อกระดาษที่ไหนนั่นเองนะคะคำถามที่ว่านี้ก็คือนี้ค่ะโอ้ไม่ไหววะไม่สมเป็นกุลสตรีไทยเลยฉันนะคำถามที่ว่านี้ก็คือมาดามเมาส์เฮ้ยลงสียังไงคะนะคะซึ่งมาดามเมาส์ตอบในอินบ็อกซ์ไปเยอะเหมือนกันนะคะว่าใช้การลงสียังไงแต่ว่าอันนี้มาดามเมาส์ก็เพิ่งเก็บหอมรอมริบไปซื้อมาเหมือนกันนะจะเป็นอะไรแล้วก็จะแบบเฮ้ยมันคืออะไรปั๊มลมใช่ไหมรับเติมลม2 บาทหรือเปล่า งั้นเรามาดูในคลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่องการลงสีกุหลาบกระดาษนะคะคลิปนี้มาดามเมาส์ขอลาไปก่อนนะเธอร้อนมากขอไปอาบน้ำก่อนนะคะหวังว่าจะชอบเจอกันในแฟนเพจหรือ Subscribe เป็น Family เดียวกันก็ดีนะคะดามเมาส์ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ